วันนี้เพื่อนๆได้อะไรกินกันบ้างครับวันนี้ PF อยากกินยำคอหมูย่างครับแต่คอหมูย่างช่วงนี้โอ้โหราคาแรงจัดเลยครับก็เลยกลายเป็นย่างน้ำตกไปก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆ กลับจากการซื้อวัตถุดิบเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาดังไฟก่อนเลยครับเพื่อนๆติดไฟเสร็จดีแล้ว PF ก็เริ่มย่างหมูเลยครับโอ้โหค่อยๆย่างครับวันนี้จะหั่นหมูหนาชิ้นหนาๆหน่อยครับเพื่อนๆเพราะว่าจะได้ข้างนอกสุกและข้างในยังฉ่ำๆอยู่ครับย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับเวลาเรายำเนี่ยรสชาติจะได้เข้าซึมเข้าไปในเนื้อครับเพื่อนๆเราก็ทำน้ำยำครับพอเราทำน้ำยำเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อหมูกับน้ำยำเนี่ยมาโคเลให้เข้ากันครับเพื่อนๆยำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครหิวกันแล้วบ้างครับเอาข้าวเหนียวมาจกจิ้มด้วยกันเลยครับเพื่อนๆโอ้โหเจอกันใหม่ในเมนูต่อไปครับเพื่อนๆ